สวัสดีครับคลิปนี้เอาปลั๊กพ่วงแรนดี้มาแกะให้ชมนะครับมาพิสูจน์กันว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างผมซื้อมาค่อนข้างเยอะทั้งรุ่น6เต้ารับแล้วก็4เต้ารับนะครับตัวนี้ก็เป็น4เต้ารับแบบที่ไม่มีสวิตช์นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น4เต้ารับแบบมีสวิตช์กดด้วยนะครับสามารถใช้งานได้ดีเขาบอกว่ารองรับได้ 4,000 วัตต์ซึ่งผมไม่แน่ใจนะเห็นเขาเขียนไว้ทุกรุ่นเลยครับ4,000 วัตต์ทั้งหมดเลยนะครับแต่จริงๆแล้วก็ยังไม่ชัวร์เอามาแกะให้ชมผมใช้ตัวนี้มาก่อนนะครับแล้วก็จนไฟตัวเนี้ยเขาดับไปแล้วแต่ใช้งานได้อยู่นะครับก็เลยถือโอกาสเอามาแกะให้ชมแล้วก็จะแกะรุ่นใหม่ให้ชมด้วยนะครับผมจะใช้ไขควง Xiaomi Y5 รุ่นนี้นะครับเพราะว่าเขาเป็นน็อต3แฉกอยู่ด้านหลังนะครับเป็นน็อตจีน3แฉกซึ่งไม่เหมือนใครเนี่ยครับน็อตเขาจะเป็นแบบนี้นะครับในการแกะก็จะต้องหมุนน็อต4ตัวนี้ออกเพราะว่าตัวนี้หมุนไปแล้วนะครับตัวนี้เป็นน็อตสำหรับขันสายไฟซึ่งรุ่นเก่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นหัวน็อตนะครับหัวน็อตขันแตะกับทองแดงเลยนะแต่ว่ารุ่นใหม่ไม่ใช่นะครับรุ่นใหม่จะเป็นทำออกมาดีกว่านี้ก็คือจะเป็นหนีบนะครับเขาจะมีแผ่นเลื่อนลงมาประกบหนีบซึ่งมันดีกว่าที่เอาหัวน็อตแบบเนี้ยมาขบกับสายไฟนะครับตัวนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่รุ่นเก่านะครับผมชอบรุ่นใหม่มากกว่าซึ่งรุ่นใหม่ตัวเนี้ยที่ผมซื้อมาล่าสุดเนี่ยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นระบบหนีบนะครับตัวนี้เป็นระบบคันน็อตอัดนะซึ่งบางทีเนี่ยตัวบริเวณปลายน็อตมันอาจจะไม่ขบกับทองแดงสายไฟก็ได้นะครับมาดูด้านในกันเลยครับในการหมุนจริงๆหมุนง่ายมากเป็นน็อตขันพลาสติกนะครับสังเกตดูตรงนี้น็อตจะขนาดเท่ากันหมดเลยแต่ว่าน็อตบริเวณที่ขันตรงเนี้ยจะเป็น3แฉกแต่ว่าน็อตบริเวณที่ขันให้เราใส่สายไฟได้เนี่ยจะเป็น4แฉกนะครับตอนนี้ขันน็อตเสร็จแล้วครับ4ตัวแกะเลยนะครับในการออกแบบเขาก็จะเป็นตัวสายไฟบัดกรีทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ก็บัดกรีเข้าไปตัวนี้ก็บัดกรีครับจะเป็นสายไฟขนาดใหญ่นะครับผมจะวัดขนาดสายไฟด้วยเวอร์เนียร์นะครับตอนนี้รีเซ็ตเป็น0แล้วนะวัดเส้นสีน้ำเงินครับอยู่ที่ 1.37 นะครับวัดเส้นสีแดงครับสีแดงวัดตรงปลายก็แล้วกันนะครับ 1.36 ครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่ง 1.36 ครับพอเทียบแล้วก็ได้เท่ากับประมาณ 1.5 สแควร์มิลลิเมตรนะครับอย่างตัวนี้ครับใช้มานานจะเห็นว่าบริเวณที่เป็นตัว R resistor นะครับ resistor ที่เป็นการกรองไฟก่อนที่จะไปเข้าตัว LED ตัวเนี้ยด้านหน้าตรงเนี้ยมันไหม้นะครับสังเกตดูตรงนี้มันไหม้แต่ก็ตัวปลั๊กยังใช้งานได้ปกตินะครับแต่แค่จะไม่มีไฟซึ่งตรงนี้ไม่ได้ไหม้อะไรใช้งานได้ดีนะครับตรงนี้ยังใช้งานได้ดีปกติทุกอย่างบัตรกรีอยู่นะครับทุกอย่างโอเคตัวนี้ผมก็จะประกอบแล้วใช้งานต่อนะครับเข้าใจว่าไม่มีไฟแต่จริงๆเขาก็เสียบไฟแล้วติดอยู่นะใช้งานได้ปกตินะครับราคาก็ประมาณ100 กว่าบาทต้นๆเท่านั้นเองคราวนี้มาชมตัวใหม่ครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับความแตกต่างเขาก็คือความปลอดภัยในการขันสายไฟนะครับส่วนอื่นผมยังไม่แน่ใจเดี๋ยวมาดูกันจุดแรกที่ต่างกันเห็นก็คือลักษณะการออกแบบการหนีบสายไฟครับตัวนี้จะมีทองแดงอยู่ด้านล่างแล้วก็มีทองแดงอยู่ด้านบนเวลาเราขันตรงนี้ลงมาเขาจะเป็นการหนีบสายไฟนะครับด้านล่างจะเลื่อนขึ้นมาหนีบกับทองแดงแบบนี้ซึ่งมันถูกต้องนะครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยทองแดงจากสายไฟที่เราใส่เข้าไปด้านเนี้ยมันจะอยู่ตรงนี้พอดีแล้วมันจะเป็นการหนีบนะครับซึ่งการหนีบเนี่ยจะดีกว่าการให้น็อตไปกดหลายเท่าเลยนะครับแล้วก็ความถูกต้องแม่นยำเนี่ยสูงกว่านะครับตัวนี้สังเกตว่าความแตกต่างอีกจุดหนึ่งคือมอกครับมอกเป็นมอกของไทยเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ต้องเช็คอีกทีหนึ่งนะผมก็เห็นเขาเขียนมอกแบบนี้ในหน้าร้านก็ถือว่ามั่นใจได้ระดับหนึ่งแล้วก็เป็นไปตามหลักมาตรฐานอุตสาหกรรมของไทยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าด้านในจะต่างจากเดิมหรือเปล่ามาดูด้านในกันครับด้านในเหมือนเดิมนะครับส่วนตัวนี้เข้าใจว่าตรงนี้คือสวิตช์ครับ
โอเคตัวนี้เป็นสวิตช์ในการควบคุมนะครับก็เลยมันต่างกันนิดหน่อยตรงบริเวณที่เป็นสวิตช์ตรงนี้เป็นสวิตช์แล้วก็มีการบัดกรีมาเหมือนเดิมสายไฟขนาดเท่าเดิมนะครับแล้วก็บัดกรีเข้ามาแต่ละขาแบบนี้ส่วนตรงนี้ก็ LED ครับ LED ก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเป๊ะเลยแต่ว่าวางคนละตำแหน่งอันนี้วางแนวตั้งส่วนตัวนี้วางแนวนอนนะครับลักษณะการวางต่างกันนิดนึงซึ่งไม่มีผลกระทบอะไรส่วนด้านล่างตัวนี้ก็เป็น resistor เหมือนกันครับมีโอกาสเป็นไปได้ว่ามีโอกาสไหม้เหมือนเดิมนะครับทุกอย่างโอเคนี่ก็เป็นปลั๊กพ่วงแลนดี้ทั้ง2รูปแบบนะครับตัวทางซ้ายเนี่ยเป็นรุ่นเก่าตัวทางขวาเป็นรุ่นใหม่นะครับตัวทางขวาดีกว่ามีสวิตช์ด้วยแล้วก็บริเวณที่เป็นการหนีบตัวสายไฟเนี่ยทำได้ดีกว่านะครับหลักๆเลยจุดที่หนีบสายไฟนะครับตัวเก่าเขาจะเป็นการใช้หัวน็อตกดสายไฟหนีบเอาไว้นะครับตัวใหม่จะเป็นลักษณะการเอาทองแดงมาหนีบสายไฟซึ่งมันดีกว่าสัมผัสได้ดีกว่าแน่นอนไม่มีโอกาสหลุดหรือเคลื่อนนะครับก็เอามาให้ชมประมาณนี้ผมเองก็เป็นผู้ใช้นะครับซื้อมาใช้งานค่อนข้างเยอะถ้าให้นับแล้วประเมินดูว่าก็น่าจะสักประมาณ30ตัวแล้วนะครับถือว่าใช้งานรอบบ้านเลยตอนนี้ทุกตัวก็ยังใช้งานได้ดีปกติไม่มีผลอะไรนะครับมีตัวนี้ตัวเดียวทางขวามือผมเนี่ยซึ่งตัวนี้มันไหม้นะครับรีสิสเตอร์ไหม้จะทำให้ไฟตัวเนี้ยไม่ติดเท่านั้นเองก็ยังใช้งานได้ทั้งหมดนะครับทั้ง2ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ทั้งคู่นะครับแค่ตัวรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะไหม้ไปแล้วไฟไม่ติดเท่านั้นเองผมก็จะใช้งานต่อไปนะครับเป็นปลั๊กพ่วงที่โอเคมากๆสามารถเอา DIY ใช้งานได้สะดวกดีนะครับใช้กับสายไฟ VCT ขนาด2x1.5 ก็ได้ 3x1.5 ก็ได้นะครับถือว่าโอเคมากๆเอาสินค้าดีๆมาแนะนำพร้อมพิสูจน์ได้ชมนะครับท่านใดต้องการก็สามารถกดตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วเป็นลิงก์ที่ผมซื้อประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ